สวัสดีครับ What is this นี่คืออะไรในวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งมันก็คือเกาะสวาทหาดสวรรค์กลางมหาสมุทรแอตแลนติกมันมีระบบนิเวศที่สวยงามอุดมสมบูรณ์ทั้งป่าและหาดทรายสีขาวน้ำตื้นๆและฝูงปลาที่ว่ายเวียนไปมาอยู่มากมายชวนให้จอดเรือลงไปพักผ่อนว่ายน้ำเล่นกับฝูงปลาแต่มันไม่อยู่บน Google Map หรือ GPS หรอกนะครับและถ้าเราลงไปปิกนิกตั้งเต็นท์ก่อไฟทำอาหารกันเมื่อไหร่แล้วก็เกาะทั้งเกาะจะจมหายลงใต้พื้นทะเลและเคลื่อนที่ออกไปจากจุดนั้นทันทีจนเวลาผ่านไปมันก็จะปรากฏขึ้นเหนือผิวน้ำอีกครั้งหนึ่งณที่แห่งใดแห่งหนึ่งในมหาสมุทรแอตแลนติกอันกว้างใหญ่ไพศาลผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเคยได้ยินเรื่องราวประมาณนี้มาก่อนหรือเปล่านะครับถ้าเคยก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับว่ามันคืออะไร มาถึงตรงนี้ถ้าเพื่อนๆยังไม่อยากฟังเฉลยหรืออยากจะลองไปเดาดูเองก่อนก็ขอให้หยุดคลิปไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือจะปิดคลิปไปก่อนก็ได้เอาไว้คิดออกแล้วค่อยกลับมาดูกันต่อเอาล่ะทีนี้ผมจะเฉลยแล้วนะครับมันก็คือสัตว์ยักษ์ในตำนานที่มีชื่อว่าแอสพิโดเคโลนนั่นเองโดยชื่อของมันปรากฏขึ้นครั้งแรกในฟิสิโอโลกัสหนังสือสอนศาสนาคริสต์ที่ถูกเขียนและรวบรวมขึ้นด้วยภาษากรีกในช่วงคริสตศตวรรษที่2มีเนื้อหากล่าวถึงสิ่งมีชีวิตไปจนถึงหินประเภทต่างๆในเชิงอุปมาอุปไมยเพื่อสอดแทรกศีลธรรมคำสอนเอาไว้ในเรื่องราวเหล่านั้นโดยเล่าว่าเจ้าแอสฟิโดเคโลนนี้เป็นสัตว์ทะเลขนาดมหึมาที่ลอยอยู่กลางทะเลเอาหลังที่มีลักษณะเหมือนหาดทรายของมันโผล่พ้นขึ้นเหนือพื้นน้ำเพื่อเป็นการพรางตัวแต่นั่นกลับทำให้ชาวเรือเข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นเกาะและเอาเรือเข้าไปจอดพักและเมื่อพวกเขาลงไปตั้งแคมป์ก่อกองไฟจนทำให้มันรู้ได้ถึงความร้อนคิดว่าเป็นภัยอันตรายมันก็จะดำน้ำหนีไปในทันทีทำให้ทั้งเรือและลูกเรือถูกกระแสน้ำดูจมหายลงสู่ก้นท้องทะเลต่อมามันก็ได้ถูกกล่าวถึงอีกหลายต่อหลายครั้งเช่นในหนังสือเฮกซาเมรอนที่เซนต์บาซิลแห่งเอเชียไมเนอร์ได้เขียนขึ้นในช่วงคริสตศตวรรษที่4เล่าถึงพระราชกิจของพระเจ้าใน6วันแห่งการสร้างในจดหมายที่กษัตริย์อเล็กซานเดอร์มหาราชเขียนถึงอริสโตเติลในช่วงคริสตศตวรรษที่4เช่นกันหรือในพระคัมภีร์ทัลมุดฉบับบาบิโลเนียของชาวยิวที่รวบรวมขึ้นในช่วงคริสตศตวรรษที่3-6ไปจนถึงเรื่องราวของโจนาห์แอนด์เดอะเวลในพระคัมภีร์ไบเบิลและการออกเดินเรือตามหาเกาะแห่งความสุขของเซนต์แบรนดอนชาวไอริชนอกจากนั้น The Wonders of Creation หนังสือจักรวาลวิทยาของชาวอิสลาม Bestiary หนังสือรวบรวมสัตว์ในตำนานและ Exeter Book บทกวีโบราณของชาวอังกฤษรวมไปถึงตำนานพื้นบ้านของชาวเกาะไอซ์แลนด์และกรีนแลนด์ที่อยู่ทางขั้วโลกเหนือก็กล่าวถึงมันเอาไว้เช่นกันอันนี้เนี่ยยังไม่รวมนิยายเกมและภาพยนตร์ต่างๆที่นำเรื่องราวของมันมาต่อยอดอีกนะครับเช่นซินแบดผจญภัยนิทานปรัมปราของชาวตะวันออกกลางการผจญภัยของทอมบอมบาร์ดิลที่เป็นภาคแยกจาก The Lord of the Ringsตัวละครในการ์ตูนเรื่องโปเกมอนและดิจิมอนภาพยนตร์เรื่อง The Never Ending Story และวิดีโอเกมอย่าง The Legend of Zelda กับ Final Fantasy 11 เป็นต้นนะครับซึ่งเอกสารตำนานและเรื่องราวเหล่านี้ก็เรียกชื่อของมันต่างกันออกไปเช่นชาวยิวจะเรียกมันว่ากอฮาชาวอิสลามเรียกมันว่าซาราธานชาวไอริชเรียกมันว่าจัสโคเนียสและในบทกวีอังกฤษโบราณเรียกมันว่าฟาสติโทคาร์ลอนส่วนชาวไอซ์แลนด์เรียกมันว่าเฮากูวาหรือลิงบาร์ชและชาวกรีนแลนด์เรียกมันว่าอิมาบมาชอเชอร์อย่างไรก็ตามเพื่อนๆจะเห็นว่าทั้งหมดนี้ได้กล่าวตรงกันว่าเจ้าแอสฟิโดเคโลนเป็นสัตว์ทะเลขนาดยักษ์ที่มีขนาดใหญ่เท่ากับภูเขาลูกย่อมๆเลยทีเดียวและบนหลังหรือกระดองของมันนั้น
ก็จะเป็นป่าเขาที่อุดมสมบูรณ์และมีหาดทราย ซึ่งอาจจะเกิดจากการที่มันอาศัยอยู่ในท้องทะเลเป็นเวลานานทำให้เกิดการสะสมของดินตะกอนและเมล็ดพันธุ์ต่างๆประกอบกับการที่มันชอบลอยอยู่นิ่งๆที่ผิวน้ำทำให้ได้รับแสงแดดมากจนดินตะกอนเหล่านั้นแห้งพอและแสงแดดยังช่วยให้พืชพันธุ์ต่างๆงอกงามได้อีกด้วยแต่บางความเชื่อก็บอกว่าไม่นะมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มี DNA ผสมระหว่างพืชกับสัตว์อยู่แล้วตั้งแต่ต้นโอ้ what ส่วนที่อยู่อาศัยของพวกมันนั้นก็คือมหาสมุทรแอตแลนติกและพวกมันจะไม่เข้ามาใกล้ฝั่งซึ่งสังเกตได้จากเรื่องราวต่างๆของพวกมันที่ล้วนแต่ถูกบอกเล่าในประเทศที่อยู่ทางฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกทั้งนั้นเลยนะครับนอกจากนั้นพวกมันก็ยังมีนิสัยรักสงบยกเว้นในฤดูการผสมพันธุ์ซึ่งจะเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในช่วงชีวิตของพวกมันและตัวเมียจะวางไข่ได้มากที่สุดเพียง6ฟองเท่านั้นพวกมันยังสามารถปล่อยสารที่มีกลิ่นบางอย่างออกมาล่อฝูงปลาให้เข้ามาเป็นอาหารของพวกมันได้ดังนั้นชาวเรือจึงบอกกันว่าหากออกมาไกลจากชายฝั่งแล้วพบเกาะที่มีหาดทรายน้ำตื้นและฝูงปลาจำนวนมากว่ายเวียนอยู่รอบๆเกาะนั้นก็ให้ระวังให้ดีแล้วรีบเดินเรือไปทางอื่นจะดีกว่าซึ่งในยุคกลางนั้นผู้คนต่างก็หวาดกลัวเจ้าแอสฟิโดเคโลนกันมากถึงขนาดเปรียบเทียบกันว่ามันเป็นตัวแทนของซาตานเลยนะครับและข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเจ้าแอสฟิโดเคโลนจากหลายๆแหล่งที่มาในช่วงเวลานับพันปีนั้นก็แทบจะไม่ขัดแย้งกันเลยเพียงแต่ข้อมูลจากบางแหล่งจะมีรายละเอียดมากกว่าบางแหล่งแต่ที่สำคัญก็คือทุกเรื่องราวบรรยายถึงสิ่งที่เห็นอยู่เหนือพื้นน้ำเกือบจะตรงกันแต่ไม่เคยระบุชัดเจนเลยว่าภายใต้ผืนน้ำนั้นเจ้าสิ่งมีชีวิตขนาดมโหฬารนี้มีรูปร่างหน้าตาอย่างไรบางก็บอกว่ามันเป็นวาฬเป็นปูยักษ์เป็นปลายักษ์เป็นกุ้งยักษ์ปลากระเบนหรือสัตว์ประหลาดที่มีลักษณะแบนเหมือนแผ่นหนังแต่ที่เราติดภาพของพวกมันเป็นเต่ายักษ์นั้นก็เพราะว่าพวกมันถูกกล่าวถึงเป็นลายลักษณ์อักษรครั้งแรกในภาษากรีกซึ่งในภาษากรีกนั้นคำว่าแอสปิวาก็แปลว่าโลและคำว่าเคลอนนาก็แปลว่าเต่านั่นเองจากเรื่องราวที่เกี่ยวกับเจ้าแอสฟิโดเคโลนที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้เพื่อนๆคิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหมครับถ้าหากมันจะมีอยู่จริงบนโลกใบนี้เพราะขนาดหน่วยงานรัฐบาลของสหรัฐยังบอกเลยว่าทุกวันนี้มนุษย์เรายังสำรวจมหาสมุทรไปได้ไม่ถึง 20% เลยซึ่งถ้าเจ้าแอสฟิโดเคโลนมีอยู่จริงมันก็ควรจะต้องถูกจัดเป็นสายพันธุ์เปราะบางและได้รับการอนุรักษ์อย่างเร่งด่วนและเข้มข้นเลยทีเดียวเพื่อนๆเห็นด้วยไหมล่ะครับยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับและก่อนจากกันในวันนี้ผมก็อยากจะขอกำลังใจจากเพื่อนๆในการเสาะหาตำนานและเรื่องราวต่างๆมาทำคลิปเล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆได้เพลิดเพลินและรู้จักพวกมันกันมากขึ้นอย่างนี้ต่อไปโดยการช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ